สวัสดีครับวันนี้สถานีข่าวภาคกลางและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกาญจนบุรีนำภาพน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีมาฝากกันครับน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่สวยงามมากเกิดจากลำห้วยแม่ขมิ้นไหลผ่านเทือกเขาหินปูนที่ลดหลั่นกันลงมาเป็นชั้นๆเกิดเป็นน้ำตก7ชั้นได้แก่ชั้นดงว่านม่านขมิ้นวังหน้าผาฉัดแก้วไหลจนหลงดงผีเสื้อและลมเกล้าแล้วไหลลงอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ครับขณะนี้เส้นทางถนนจากถ้ำพระธาตุถึงน้ำตกห้วยขมิ้นก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมสำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านครับ